ฝึกวาดรูปด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นในซีรีส์นี้นะคะเราจะมาสอนให้คนที่ไม่มีพื้นฐานด้านการวาดรูปเลยสามารถวาดรูปทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็นนอกหน้าต่างได้นะคะตั้งแต่การลากเส้นทำน้ำหนักลงแสงเงาไปจนถึงการเอาเส้นและทรงเหล่านี้มันประกอบกันให้กลายเป็นคนสัตว์สิ่งของแล้วก็พูดถึงการลงสีด้วยของในโลกนี้นะคะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือรูปทรงออร์แกนิกกับรูปทรงเลขาคณิตค่ะรูปทรงออร์แกนิกเช่นหมาดอกไม้คนหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นของที่ดูเหมือนว่าวาดยากในขณะที่รูปทรงเลขาคณิตเช่นลูกโลกหรือตึกเนี่ยเป็นของที่ดูวาดง่ายกว่าแต่จริงๆแล้วแม้แต่ของที่เป็นรูปทรงออร์แกนิกเนี่ยมันก็มีโครงสร้างเป็นเลขาคณิตอยู่ค่ะเช่นหัวของหมาเนี่ยจริงๆแล้วก็มีกระโหลกที่เป็นวงกลมแล้วก็ปากที่เป็นทรงกลวยอยู่นะคะซึ่งการเข้าใจตัวนี้ไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามาเริ่มต้นที่การวาดรูปทรงเลขาคณิตเนี่ยยากเกินไปก็สามารถไปดูในคอร์สเรียนศิลปะตัวเต็มของเราได้นะคะที่สอนเริ่มต้นตั้งแต่การจุดฝึกนักควบคุมน้ำหนักผู้กันและประการการวาดรูปทรงเลขาคณิตการลงแสงเงาและแอพพลายกับการวาดรูปทรงการใช้สีเบื้องต้นแล้วก็การเรียนรู้จากตัวเองในอดีตและนอกจากนี้นะคะในคอร์สเรียนของเราต่อจากนี้ก็คือจะมีการเอารูปทรงเลขาคณิตไปใช้งานจริงค่ะว่าหลังจากที่เราวาดรูปทรงแล้วเราจะลงเงายังไงแล้วถ้าเกิดรูปทรงมันวางทับๆกันเนี่ยมันจะต้องลงเงาเป็นแบบไหนมือเยี่ยมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะไปงั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะว้าวรูปทรงเลขาคณิตเนี่ยมันมีอยู่2แบบค่ะก็คือแบบ2มิติก็คือแบบแบนกับแบบ3มิติก็คือแบบ3มิติอะเนอะซึ่งเราคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีสกิลที่จะสามารถวาดรูปทรงที่มันเป็นแบนๆได้อยู่แล้วแต่พอถึงเวลาที่ต้องวาด3มิติเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของการลงเงามาขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสอนคุณลงแสงเงาและเอาไปแอพพลายกับการวาดรูปทรงค่ะคำว่า3มิติแปลว่าอะไรในภาพเนี่ยเราอาจจะเห็นแค่2ด้านใช่ไหมคะแต่ว่าด้านหลังของเขาอะมันมีอีกเหลี่ยมนึงอยู่อย่างนี้เพื่อให้เข้าใจว่ามันสามารถลงน้ำหนักได้อย่างง่ายดายโดยการแบ่งการลงน้ำหนักออกเป็น1หรือ2ระดับหรือ1 2 3ระดับหรือแบบซับซ้อนขึ้นอีกก็คือ1 2 3 4 3เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังไปทีละอันนะคะเวลาที่เราวาดรูปเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเราต้องมองว่าแสงมาจากไหนและเงาอยู่ด้านไหนตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณดูภาพที่เราอยู่ในกล้องตอนนี้ลองเดาสิคะว่าถ้าแบ่ง2ด้านด้านไหนคือแสงด้านไหนคือเงาด้านนี้คือด้านแสงด้านนี้คือด้านเงานะคะสังเกตจากแสงที่พาดไปหน้าเราก็ได้ด้านนี้สว่างกว่าส่วนด้านนี้มืดกว่าใช่ไหมคะสามเหลี่ยมก็เช่นกันค่ะสมมุติว่าพระอาทิตย์อยู่ด้านนี้ด้านที่จะเป็นแสงก็คือด้านนี้ส่วนด้านที่จะเป็นเงาก็คือด้านนี้จะลงสียังไงก็ได้จะลงจากอ่อนไปเข้มหรือเข้มไปอ่อนก็ได้สมมติว่าเราลงจากอ่อนไปเข้มน้ำหนัก2ที่เข้มกว่าก็จะต้องเข้มกว่า1ต่อมาภาพสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะซับซ้อนกว่าสามเหลี่ยมขึ้นมานิดนึงเพราะว่าคราวนี้เรามี3ด้านตรงนี้ก็จะสว่างที่สุดพอใกล้แสงแดดที่สุดอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็จะสว่างรองลงมาตรงนี้ก็จะมืดที่สุดทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นคนมือหนักหรือมือเบาถ้าคุณเป็นคนมือหนักคุณอาจจะอยากลงสีน้ำหนักเข้มก่อนที่จะลงน้ำหนักอ่อนเพราะว่านึกออกไหมพอเป็นคนมือหนักอยู่แล้วถ้าเกิดว่าให้ไปลงน้ำหนักอ่อนก่อนอะพอถึงตอนที่มันจำเป็นต้องเข้มอะบางทีอาจจะเข้มไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าเราดันกดสุดไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนมือเบาลงจากน้ำหนักอ่อนสุดก็จะเหมาะกับคุณต่อมาการลงน้ำหนักแบบ4ระดับนะคะวงกลมเนี่ยเขาเป็นของแปลกค่ะคือน้ำหนักเข้มสุดของเขาเนี่ยมันจะย้อนกลับไปอ่อนขึ้นอ่อนสุดอีกทีจริงๆแล้ววัตถุบนโลกนี้มันตั้งอยู่บนพื้นอะไรสักอย่างเสมออย่างสมมติปั่นจะวาดกบเหล่าดินสออันนี้โครงปั่นเนี่ยกบเหล่าปั่นว่างอยู่บนมือปั่นน่ะด้วยความเงาของกบเหล่าดินสออันเนี้ยแสงสว่างจากมือปั่นเนี้ยสะท้อนกลับไปที่กบเหล่าดินสอค่ะทำให้กบเหล่าดินสอเนี่ยติดสีสว่างจากมือของปั่นเข้าไปด้วยวงกลมก็เช่นกันค่ะวงกลมเนี่ยเป็นวัตถุที่สะท้อนแสงได้ดีมากนะคะดังนั้น4จุดที่เข้มที่สุดของภาพเนี่ยถูกเงาสะท้อนจากพื้นผิวที่มันวางอยู่สะท้อนแสงกลับเข้าไปหามันทำให้จุดที่มันสัมผัสกับพื้นผิวเนี่ยเป็นจุดที่เข้มระดับ3ค่ะเข้มเกือบที่สุดแต่ไม่ใช่เข้มที่สุดสำหรับคนที่ยังเกลี่ยสีไม่เก่งสิ่งที่คุณทำได้ก็คือเอาทิชชู่มา
ลี่ยให้สีเข้ากันค่ะคุณก็จะได้วงกลมที่น้ำหนักค่อนข้างเป๊ะทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณยังลงเงาวงกลมไม่เป็นเลยแล้วก็ลงเงาต่อไปด้วยความเข้าใจค่ะบางทีน้ำหนักที่อ่อนที่สุดเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องลงสีเลยก็ได้เพื่อให้ความสว่างสูงสุดถูวงกลม1อันมาแล้วค่ะและเป็นวงกลมที่มีน้ำหนักที่ถูกต้องนะคะแค่ทฤษฎีกล้ำกล้ำไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองปฏิบัติดูกับดอกไม้ที่วาดยากที่สุดก็คือดอกกุหลาบค่ะดอกกุหลาบเนี่ยวาดยากมากเพราะว่าดูเผินๆเนี่ยน้องเป็นทรงกระบอกนะคะแต่ข้างในน้องเนี่ยเต็มไปด้วยอะไรต่างๆมากมายแล้วการที่จะวาดดอกกุหลาบให้สวยเนี่ยมันจะเป็นดอกกุหลาบที่แบบแหกแล้วนี่อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบที่แบบวาดแล้วสวยอะไรอย่างนี้ดอกกุหลาบเนี่ยแกนของเขาค่ะเป็นทรงกระบอกให้เรานึกถึงดอกกุหลาบตอนที่หุบไปนะคะตอนที่น้องยังไม่บานดอกกุหลาบที่หุบเนี่ยจะมีลักษณะเป็นประมาณนี้เขามีวงกลมแล้วเขาก็มีทรงกลวยอยู่ข้างในอย่างนี้กุหลาบที่บ้านคือเป็นแบบนี้กลับหัวค่ะถ้าเกิดเราเอากุหลาบวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะคุณจะเห็นว่ามันมีองศาของทรงกลมที่หายตัวอยู่ทำไมเราถึงวาดให้มันเป็นวงกลมทำไมเราถึงไม่วาดแบบเนี้ยแล้วบอกว่ากุหลาบเป็นทรงนี้เลยเพราะถ้าเราบอกว่ากุหลาบเป็นทรงนี้เลยอ่ะคุณจะพลาดการวาดเสน่ห์ของวัตถุที่เป็นออร์แกนิกฟอร์มไปก็คือการโค้งตามแรงโน้มถ่วงโลกการที่เราแบบวาดให้มัน exaggerate อะค่ะหรือว่าเวอร์ในรูปทรงเช่นดอกไม้บานจริงๆมันบานแค่นี้แหละแต่เราวาดให้มันบานอย่างเงี้ยออกมานิดนึงหรือดอกไม้หุบมันหุบแค่นี้แต่เราวาดให้มันหุบเข้าหากันมากกว่าปกติเนี่ยทำให้รูปวาดเราอะมีไดนามิกค่ะยกตัวอย่างเช่นใบตรงนี้มันโค้งขึ้นเห็นไหมมันโค้งขึ้นเหมือนกับว่ามันเป็นวงกลมเหมือนถ้าเกิดว่าเราวาดเส้นต่อจากใบอันเนี้ยมันจะโค้งเป็นวงกลมให้ดอกกุหลาบแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้าที่ดอกกุหลาบจะบานอะใบมันเคยหุบปกป้องกุหลาบแบบนี้อยู่การที่เราวาดโดยที่รู้ structure ของสิ่งที่เราจะวาดเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าอะไรมันจะต้องทิ่มไปทางไหนค่ะถ้าเกิดว่าการดูใน YouTube เอพิโซดเนี้ยยังรู้สึกว่าแบบงงตามไม่ทันก็สามารถไปดูคอร์สตัวเต็มได้นะคะซึ่งคอร์สตัวเต็มเนี่ยจะเล่าตั้งแต่การลากเส้นให้มีน้ำหนักการใช้สีแล้วก็ต่อจากนี้ด้วยว่าพอเราวาดวัตถุแล้ววัตถุมาอยู่ด้วยกันเยอะๆเราจะวาดน้ำหนักแสงเงาลงมายังไงเพื่อให้มันกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์ได้ทีนี้พอตอนที่เราวาดปีบกุหลาบเนี่ยเราก็จะว่าเขาเป็นวงรีค่ะวงรีเพราะนี่กีบกุหลาบที่เอาออกมามันมีลักษณะเป็นเหมือนวงรีใช่ไหมเขาคือวงรีที่อยู่ล้อมวงกลมหลังจากนั้นเราจะเริ่มลงน้ำหนักจากจุดที่เข้มก่อนค่ะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มลงได้เราต้องแยกก่อนเนอะว่าตรงไหนเป็นน้ำหนักอะไรลองสังเกตกันทุกคนแสงเข้าทางนี้เงาเข้าทางนี้แต่ทำไมถึงมีแสงอยู่ตรงนี้ล่ะคำตอบก็คือสมมุติว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะคะพระอาทิตย์ส่องตุ๊ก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 เข้ามาโดนบังตรงนี้กลายเป็นเงาแล้วตรงนี้กลายเป็นแสงอีกทีตรงนี้เป็นเงาตรงนี้เป็นแสงเวลาวาดรูปเนี่ยถึงได้มีคนบอกว่าการวาดจากวัตถุจริงอ่ะดีที่สุดในการฝึกตอนแรกดีกว่าการวาดในภาพถ่ายเพราะว่าเราสามารถม้วนวัตถุไปมาสังเกตทำความเข้าใจเขาได้ว่าทำไมแสงเงาเขาถึงเป็นอย่างนี้ตรงไหนที่เป็นหลืบก็จะเป็นจุดอับแสงแล้วก็กลายเป็นเงานะคะเราว่าการฝึกวาดรูปด้วยตัวเองหรือว่าฝึกผ่านคอร์สออนไลน์หรือคลิปอะมันมีข้อดีตรงที่เราไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในคลาสแล้วตรงไหนที่เราไม่เข้าใจอ่ะเราก็ย้อนกลับไปดูใหม่ได้เราก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะอยู่ในหน้าจอของคุณสอนคุณได้เรื่อยๆตรงไหนไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูไหนตรงไหนงงก็พอสแล้วค่อยๆอ่านอะไรอย่างนี้อยู่ตรงนี้อยู่จนกว่าคุณจะวาดรูปได้พอเราเข้าใจเรื่องน้ำหนักแสงเงาแล้วเดี๋ยวเราจะ apply เอาสีน้ำมาใช้เป็นการวาดรูปให้สีน้ำมีน้ำหนักและแสงเงาและทำให้วัตถุเนี่ยดูสมจริงมากขึ้นค่ะและนี่นะคะก็คือการเริ่มต้นวาดรูปด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องการวาดรูปเพิ่มขึ้นนะคะ
ซึ่งนี่เป็น EP แรกนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาสอนวาดรูปด้วยตัวเองกันต่อซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจการวาดรูปแบบจริงจังนะคะคลิปนี้จริงๆเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคอร์สออนไลน์ฝึกวาดรูปตั้งแต่ต้นของปันซึ่งจะมีหลายเอพิโซดมากกว่านี้มีการสอนตั้งแต่เบื้องต้นมากกว่านี้แล้วก็มีการนำไปประยุกต์ใช้ที่ Advanced กว่านี้ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถสมัครได้ตามรายละเอียดข้างล่างนี้เลยนะคะวันนี้ปันก็ไปกันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย